อันนี้เป็นบริเวณโดยรอบนะคะของน้ำตกผาน้ำหยดนะคะที่เรามาถึงตรงนี้แอ่งแรกแอ่งที่1นะคะก็จะเป็นลักษณะที่เป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะก็คืออยู่ในป่าเลยนี่นะคะสภาพแวดล้อมบริเวณนี้นะคะก็คือตรงนี้ก็คือในป่าเลยเป็นธรรมชาติมากๆเลยทางเดินที่เข้ามาก็จะเป็นทางดินนะคะเป็นทางดินเดินเข้ามาเลยแล้วก็มีทางเดินที่ต้องเดินผ่านเนินหินก้อนใหญ่เนี่ยก็คือเดินต่อเข้าไปอีกยาวนะคะแต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้เดินเข้าไปเราอยู่ที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทาน้ำแบบนี้ค่ะนี่ก็เป็นทางน้ำตกอีกทางหนึ่งนะใกล้ๆกับที่จอดรถเลยน้ำใสไหลเย็นสดชื่นนู่นไปนู่นเลย